อุ้มไปเลย โอ้ ทั้งสองตัวนั่นโอ้ตัวใหญ่ครับคุณโอ้ ไอ้ตัวจ่อนี่กินไง ตายยับไปเลยก็ได้ เอาสุดตัวเนาะเอาสุดตัวได้ โอ้ไงเลยบุตรเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ก็บ่หน่อยได้เนี่ยว้าห่วยเกือบทอผมได้เนี่ยมันตัวเน่าขึ้นจากปากคอเนี่ย